ครับทดสอบ DJI Mic Mini อันนี้ลงแบบ Noise Cancelling Off 2 ไมค์นะครับอีกตัวหนึ่งผมจะแปะไว้ที่ใต้ U-Box อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก็คือพวกของที่อยู่ใต้ U-Box นะครับเดี๋ยวจะลองแบบปิดแล้วก็เปิด Noise Cancelling ระดับ 1ด้วยเดี๋ยวจะเอาคลิปมารวมกันนะครับอันนี้ลองแบบ Off Noise Cancellingถ้ามีเสียงดังก็คือตอนตกหลุมขึ้นเนินนี่นะครับของใน U-Box มันอาจจะกระทบกันอันนี้เปิด Noise Cancelling 1นะครับใช้ไมค์2ตัวอีกตัวเอาใส่ไว้ใต้ U-Box อีกตัวติดอยู่ในหมวก